ายดีกับบรรยากาศยามเช้าๆฝนตกอยู่ที่เส้นทางถาดหลวงหัวครัววันนี้สิออกไปตลาดนนทขอทุกคน ตอนนี้เวลา8 โมงปลายวันนี้เป็นเสาร์วันอาทิตย์ ถึงฝนจะตกกับผู้คนจะต้องไปตลาด บางคนก็ไปซื้อเครื่องซื้อของมาขายบางคนก็ไปซื้อเครื่องซื้อเขาของอาหารการกินมีตลาดนั่นขอเราแม่นใส่ก็สิไปซื้อของกินมันนี้ก็เลยสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งช่วงฝนตกแบบนี้เนาะบรรยากาศที่นนท์ขอเพื่อวันเสาร์วันอาทิตย์นี่เป็นมื้อที่ผู้คนไปตลาดหลายเดี๋ยวไปเบิ่งกันทุกคนให้ภาพบรรยายให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะรถก่อนรถไฟฟ้า ร
เขาเจ้าเนี่ย10,000ปิวไปซะเลยตกป่ะเดี๋ยวไปย่างเลาะย่างชมบรรยากาศกันทุกคน แต่ว่ามื้อนี้เฮาก็มาสาแน่มาค่อนข้างสวยมื้อนี้เบิ่งอาหารอาหารบ้านนาผัดลูกพอดค้างหัวคุณนะเดี๋ยวไปเบิ่งโซนหนึ่งราคาพักช่วงยามพ้นก็สิแพงๆแน่ทุกคน
เป็นโซนขายเครื่องข้าวลายหมูเห็ดเป็ดไก่ครบกินอันนี้โซนสีนหมูสีนงัววันนี้ได้